every time I teach this week, stuff happens. ส่วนมากนะเวลาที่สอนอาทิตย์นี้นะคะก็จะมีหลายเรื่องเกิดขึ้น I've taught this many times before, but I remember at least 3 or 4 times when my son or my wife were hospitalized the week that I taught spiritual warfare. ก็มันมีสอนมาหลายครั้งใช่ไหมคะแต่ว่าพอจะจำได้ว่าสัก 3-4 ครั้งที่พอสอนอาทิตย์นี้ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าเป็นลูกชายหรือว่าภรรยาเขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลในช่วงอาทิตย์ที่ผมสอน Yeah, things happen in students' lives. หรือว่ามีสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของนักเรียนด้วย Plans get changed or complicated. แผนการนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความซับซ้อนวุ่นวายมากขึ้น And people fall asleep in the class. หรือว่ามีคนแบบแอบงีบด้วยนะคะในชั้นเรียนตอนที่สอนเนี่ย That might not be spiritual warfare. That might just be me. อันนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาของสงครามฝ่ายวิญญาณแต่จะเป็นแค่ผมที่สังเกตเห็นว่ามันวุ่นวาย Yeah, Satan hates it when we talk about him and what he does. ก็จริงๆศัตรูนะคะคือซาตานของเราเนี่ยมันก็ไม่ชอบถ้าหากว่าเรามาเปิดโปงว่ามันคือใครแล้วมันทำอะไร Today we're going to talk about him. ก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดโปงนะคะว่าซาตานเป็นยังไงทำอะไร Yeah, but before we do, I just want to go through the PowerPoint yesterday quickly. แต่ว่าก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องพยามารของเราเนี่ยนะคะก็จะขอย้อนไปดูว่าเมื่อวานเราคุยอะไรกันบ้าง Yesterday we said that's not spiritual warfare. เมื่อวานนะคะเราบอกไปแล้วว่าภาพนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณค่ะ But it's more like that. จริงๆแล้วสงครามฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเรามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า I think you'll understand this picture better on Friday. คิดว่าเราจะเข้าใจภาพนี้ชัดขึ้นนะคะเมื่อเราเรียนกันในวันศุกร์ค่ะ Then we talked about the different types of warfare that's mentioned in the Bible. แล้วเราก็มาคุยกันว่ามันมีสงครามอะไรที่ในพระคัมภีร์พูดถึงบ้างนะคะ And it does not say that we do warfare against demons. Okay? แล้วมันก็ไม่มีเลยสักตอนนึงที่บอกว่าเราจะทำสงครามต่อต้านกับพยามาร And we talked about 2 Corinthians 10. แล้วเราก็มาดูกันในหนังสือ2 โครินธ์นะคะบทที่ We talked about weapons 10เราคุยกันไปว่าอาวุธที่เรามีคืออะไร and strongholds แล้วก็พูดถึงว่าป้อมปราการคืออะไรด้วย and taking our thoughts captive. แล้วก็การที่เราจะจับเอาทุกความคิดนะคะให้มาเป็นเฉลย Before we begin, I'd like to hear from 3 people. What is something that you believe the Holy Spirit just highlighted for you? This is important. ค่ะก็ก่อนที่เราจะเรียนกันต่ออยากจะรับฟังจาก3 คนนะคะนักเรียนที่จะพูดออกมาว่าเห็นอะไรที่ชัดขึ้นรู้สึกว่าเนี่ยอันนี้แหละที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เน้นเป็นพิเศษ If the Holy Spirit said nothing, I'll just teach the whole thing again. ถ้าหากว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้บอกอะไรคุณเลยเดี๋ยวผมขอสอนใหม่อีกรอบเอาไหม Yeah. It's not just your actions that make you obedient to Jesus, it's also your thoughts. ค่ะก็พูดถึงว่าสงครามฝ่ายวิญญาณมันไม่ได้เป็นการกระทำนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสงครามมันเกิดขึ้นในความคิดของเรา Good. What else? Yeah. I can take thoughts captive. I'm not a slave to whatever thoughts come in, but I have a choice that I can do this. ก็มาที่บอกว่าผมเนี่ยสามารถที่จะจับเอาทุกความคิดนั้นมาเป็นเฉลยได้จริงๆตัวของผมมันไม่ใช่เฉลยให้กับความคิดไม่ว่าความคิดอะไรมันเข้ามาผมไม่ควรที่จะตามน้ำ Thank you. One more? Maybe Pastor Thai. ขอคนไทยหน่อยแล้ว ความคิดเราพยายามขัดขวางความรู้ของพระเจ้าเพราะว่าคำโกหกในสมอง Our thoughts go against the knowledge of God and because of all the lies that coming into our brain ผมคิดว่าผมเข้าใจว่าความจริงต่อสู้กับความโกหกของเรา and พ I ระ now เจ้าที่จะเอาความโกหกที่อยู่ในสมองเราออกไป and now I understand that spiritual warfare is about using truth to fight against the lie. Yeah. If you learn nothing else, learn that. ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังอย่างอื่นมานะคะขอให้จับใจความอันนี้ให้ได้ละกันโอเคมันเป็นสุดยอด The foundation of all spiritual warfare.
เพราะว่าอันนี้ก็คือพื้นฐานสำคัญมากๆนะคะสำหรับเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ And I took a picture of boy's brain. อันนี้ก็แอบถ่ายรูปนะคะสมองของน้องบอยไม่ใช่ Right? No, but this is the battlefield. ค่ะจริงๆแล้วนะคะสนามรบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ Many times when we think about spiritual warfare, we think about the battlefield is out there and we can't see it. พอเราพูดกันถึงเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณคนมักจะจินตนาการว่ามันคือสิ่งที่อยู่ในย่านฟ้าอากาศค่ะสิ่งที่เรามองไม่เห็น And we're looking outside for what the devil is doing. แล้วเราก็พยายามจับตามองนะคะว่าศัตรูมันกำลังทำอะไรอยู่ในสถานฟ้าอากาศ But the biggest battlefield is our own minds. แต่ว่านะคะสนามรบที่มันกำลังระอุอยู่นะคะคือในความคิดของเรานี่เอง And it's the minds of the different people around us. แล้วก็คือเป็นเรื่องของความคิดของแต่ละคนที่อยู่รอบตัวเราด้วย And your thoughts have fruit. You bear fruit. และความคิดของเรานะคะก็มักจะเกิดผลบางอย่างให้กับเรา And you get to choose which thoughts get planted in your body or in your mind or in yourself. And they will bear fruit. ค่ะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะว่าเราอยากจะให้ความคิดแบบไหนเนี่ยให้มันมาปลูกอยู่ในสมองของเราในความคิดของเราแล้วก็ให้มันเกิดผลออกมา Hey, you guys know the belief tree already, right? ค่ะเราทุกคนก็รู้จักกันแล้วใช่ไหมคะต้นไม้แห่งความเชื่อ So when I talk about, well, that's not spiritual warfare. But when I talk about spiritual warfare, เวลาที่คุยกันเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณนะคะ I talk about truth versus lies. ก็ผมบอกถึงว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของความจริงประทะกันกับคำโกหก Where is the battle? ถามว่าตรงไหนเอ่ยที่เป็นสนามรบคะในต้นไม้แห่งความเชื่อ พื้นที่ตรงไหนน่าจะเป็นสนามรบรากใช่ไหมคะ root The roots. ค่ะ It's in what you believe to be true. เพราะว่ารากเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าอะไรจะเป็นความจริง So many times when we think about spiritual warfare, we think about the fruit and the branches, don't we? เวลาที่เราคุยกันเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณเรามักจะมองว่าผลหรือว่ากิ่งก้านของต้นไม้ต่างหากที่เป็นสนามรบ The problem is what I do, or the problem is what other people do. ปัญหาที่เรามักจะมองเห็นก็คือว่าฉันทำอะไรลงไปหรือว่าคนอื่นเขาทำอะไรให้กับฉัน Satan's making them do that. ซาตานเนี่ยมันพยายามควบคุมคนเหล่านี้ให้ทำแบบนี้ Maybe. อาจจะนะ But Satan knows how to destroy the tree. แต่ว่านะคะพยามารหรือว่าศัตรูเนี่ยมันรู้วิธีที่จะทำลายต้นไม้ทั้งต้นได้ If you cut off the fruit, the tree doesn't die. ถ้าหากเราตัดแค่ผลไม้ของมันออกต้นไม้ก็ไม่ตาย If you cut off the branches, the tree doesn't die. ถ้าหากตัดออกแค่กิ่งของต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้ก็ยังอยู่ได้ Even if you cut the tree right there, it's still not dead. ขนาดว่าตัดลำต้นมันทั้งต้นนะคะมันก็ต้นไม้ก็ยังอยู่มันก็แตกกิ่งออกมาใหม่ได้ But if you do something to the roots, it will affect the whole tree. แต่ถ้าหากว่าคุณไปทำอะไรสักอย่างกับรากของต้นไม้แล้วก็มันจะทำให้ต้นไม้นั้นตายได้ And he knows if he can change your roots, he can change your whole life. ดังนั้นนะคะศัตรูมันรู้วิธีค่ะว่าถ้าเขาสามารถเปลี่ยนรากของเราได้มันก็จะทำให้มีผลที่เกิดขึ้นต่อต้นไม้ทั้งต้น The Bible says ในพระคัมภีร์นะคะก็บอกว่า that you will know people by their fruits. เราจะรู้จักคนได้ก็ด้วยผลของเขา Right? A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. ต้นไม้ดีนะคะมันไม่เคยที่จะออกผลแย่และต้นไม้ที่แย่ก็ไม่สามารถที่จะออกผลดีได้ Okay, so this is the foundation of all of the fruits that come. ดังนั้นค่ะในส่วนของรากเนี่ยคือรากฐานสำคัญที่ส่งผลกับต้นไม้ทั้งต้น I want to talk a little bit about the soil because it's important. ก็อยากจะมาเน้นสักนิดนึงนะคะตรงเรื่องของดินใช่ไหมคะเพราะว่ามันก็มีความสำคัญด้วย The world view that is around us affects us. ค่ะโลกทัศน์ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันส่งผลกระทบให้กับตัวเรา Okay, so for example, a tree in the desert ตัวอย่างเช่นนะคะถ้ามีต้นไม้ที่มันโตขึ้นในทะเลทราย is going to look very different from a tree that is beside a river. ก็จะดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะคะกับต้นไม้ที่มันยังรากอยู่ในริมแม่น้ำ
A tree that is in sand is different than a tree that is in fertilized soil. ต้นไม้นะคะที่อยู่ในทะเลทรายหรือว่าที่เป็นทรายเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงกับต้นไม้ที่มีปุ๋ยมีดินที่ดูอุดมสมบูรณ์ Even if it's the same kind of tree, they will be different. ถึงแม้ว่ามันจะเป็นต้นไม้ในชนิดเดียวกันนะคะแต่เมื่อปลูกต่างที่กันก็ไม่เหมือนกัน Because the soil has an influence on how the tree grows. เพราะว่าดินนะคะที่เป็นตัวทำให้มันโตเนี่ยมันก็มีผลกระทบด้วย The worldview is not some abstract thing out there. โลกทัศน์นะคะมันไม่ใช่เหมือนกับสิ่งที่เรียกว่า abstract ใช่ไหมคะที่อยู่รอบๆเราแล้วเราพอจะเห็นมันได้ Worldview is what comes into your mind and how you process that. ค่ะเราต้องเข้าใจว่าโลกทัศน์ก็คือสิ่งที่เรายอมให้มันเข้ามาอยู่ในความคิดของเราแล้วเราก็ใช้กระบวนการของเรานะคะในการกลั่นกรองมัน What comes into your mind? แล้วอะไรล่ะที่เข้ามาสู่ความคิดของเรา How do things come into your mind? เรายอมให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้ยังไง God gave us 5 senses. ค่ะพระเจ้าให้ประสาทสัมผัสของแก่เรา5อย่าง We have our eyes to see, เรามีดวงตาของเราใช่ไหมคะที่จะมองเห็นได้ ears to hear, เรามีหูที่จะฟังเสียง nose to smell, มีจมูกนะคะที่เอาไว้ดมกลิ่น tongue to taste, แล้วก็ลิ้นของเราสามารถที่จะรับรสได้ and our body to feel. แล้วก็ร่างกายของเราใช่ไหมคะที่สามารถจะสัมผัสและรู้สึกได้ This is how you experience the world that God created. นี่คือวิธีการนะคะที่เราจะมีประสบการณ์กับโลกที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เรา And your experience with this world, it influences how you view the world. แล้วในสิ่งที่เราได้รับมาใช่ไหมคะมันก็จะส่งผลในการที่เราจะมองเห็นโลกใบนี้ So, what's coming into your mind? ดังนั้นนะคะคำถามคืออะไรล่ะที่มันเข้ามาในความคิดของเรา What are you seeing? What are you hearing? เรามองเห็นอะไรเราฟังอะไรอยู่ What are you tasting? What are you feeling? เรารับรสอะไรเรากำลังรู้สึกอะไร I went to Vietnam in 2012. ผมไปที่เวียดนามในปี 2012 In Hanoi, there is a ministry that works with drug addicts. ค่ะก็ไปที่ฮานอยนะคะเมืองฮานอยซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาก็มีพันธกิจที่ทำงานกับคนบำบัด They give ที่ them ติดยา free housing and free food. ก็เขาดูแลด้วยการที่แบบให้ที่พักฟรีนะคะแล้วก็ให้เตรียมอาหารให้ทุกมื้อ And they're not allowed to do drugs in the house. แล้วก็ภายในบ้านหลังนั้นก็มีกฎว่าห้ามใช้ยาเสพติดโดยเด็ดขาด There's only one rule. ซึ่งเป็นแค่กฎเดียวนะคะ You have to read the Bible every day. แล้วก็คนเหล่านี้ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน And I don't know how many hours, but I think I remember hearing 4 hours a day. ก็จำไม่ได้นะคะว่าคนที่ติดยาเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยเขาต้องอ่านพระคัมภีร์กี่ชั่วโมงต่อวันแต่เท่าที่ผมฟังมาผมจำได้ว่าเป็น4 ชั่วโมง The transformation of these people's lives was so amazing that the government, the Vietnamese government, asked them to do more of these. ค่ะปรากฏว่าผลกระทบนะคะที่เกิดจากการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนจนกระทั่งที่แบบทางรัฐบาลขอให้มีการกระจายกลุ่มแบบนี้ให้มันมากขึ้น What happened? เกิดอะไรขึ้นเอ่ย They changed the soil that they were feeding from. ค่ะพวกเขาได้รับดินใช่ไหมคะที่ไม่เหมือนเดิมนะคะที่แตกต่างออกไปในการเก็บกักดู The แล things that they were seeing and hearing and feeling on the streets was not in that house. ในสิ่งที่เขาเคยมีประสบการณ์มาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่รู้สึกใช่ไหมคะบนท้องถนนเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น And in that house, they started to feed on the Word of God. แล้วภายใต้บ้านหลังนั้นนะคะเขาได้รับการให้ข้อคัมภีร์เนี่ยเข้าไปฉลมจิตใจเขา And it started to change the way they saw the world. เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีการมองโลกของเขา And their lives are totally changed. แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย Just because the soil was changed. นั่นเป็นเพียงแค่ว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะดินเปลี่ยนไป When you think about the things that you see and hear and feel and all the senses, เมื่อเราคิดถึงในสิ่งที่เราสามารถรับรู้ได้ใช่ไหมคะไม่ว่าเป็นสิ่งที่เห็นสิ่งที่ฟังหรือว่าสิ่งที่รู้สึก how much of that is life-giving to you? ถามว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันเป็นการทำให้ก่อเกิดชีวิตขึ้นในเรา How much is
foolishness or death. แล้วมีอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องที่โง่เขลาหรือว่าสิ่งที่นำไปสู่ความตาย There's a man who did an experiment. ค่ะก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่เขาทำการทดลอง It was a TV program. I don't remember what it's called. จริงๆมันก็เป็นรายการในโทรทัศน์นะคะแต่จำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไร But he decided for 30 days he would only eat McDonald's food. ค่ะเขาตัดสินใจว่าเนี่ย30 วันข้างหน้าเขาจะกินแต่อาหารของแมคโดนัลด์ So before he did it, he did a health check. ก่อนหน้าที่เขาจะกินอาหารของแมคโดนัลด์เนี่ยเขาก็ไปตรวจสุขภาพมาก่อนนะคะ And then every day he would, for breakfast, lunch, and dinner, he would eat only McDonald's. ค่ะแล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยตั้งแต่อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารเย็นเขากินแต่อาหารของแมคโดนัลด์ And then at McDonald's they ask you, do you want to supersize it? Do you want to make it bigger? คนที่แมคโดนัลด์ก็ถามว่าคุณอยากที่จะให้มันแบบเป็นอาหารขนาดใหญ่ขึ้นไหมเพิ่มไซส์ไหม And he said if they ask him that, he will always say yes. แล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่ามีคนถามเขาแบบนั้นเนี่ยเขาจะตอบตกลงตลอดเลย And he had to finish everything that they gave him. So if it's a big bottle of Coke, he had to drink the whole Coke. แล้วเขาก็ตั้งกฎด้วยว่าตัวเขาเองนี่ต้องกินให้หมดทุกอย่างในสิ่งที่เขาได้มา ถ้าหากว่าเป็นโค้กขวดใหญ่เขาก็ต้องกินโค้กขวดใหญ่ให้หมดในเวลานั้น Just 30 days. แค่30 วันเท่านั้นนะคะ At the end of this time, พอใกล้ถึงช่วงสุดท้ายของ he การทดลอง went to the doctor and had another physical check. เขาก็ไปหาหมอค่ะแล้วให้หมอเนี่ยตรวจสุขภาพเขาอีกครั้ง He had heart problems. ปรากฏว่าเขามีปัญหากับหัวใจ He had lots of cholesterol in his blood. แล้วก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะขึ้นสูงมาก He had gained so much weight. แล้วก็น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นนะคะเยอะมาก His life was totally changed รูปแบบชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง because of what he put into his body. เพียงแค่เพราะว่าสิ่งที่เขารับเข้าไปในร่างกายนะคะ If we did a medical check ถ้าหากว่าเรามีการตรวจสอบสุขภาพของเรา of your mind, ในเรื่องของความคิดเนาะ what would we find? เราจะมาเจออะไรบ้างคะ What would the doctor say needs to change? ถ้าเป็นหมอตรวจสุขภาพความคิดของเราแล้วหมอจะแนะนำให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง Oh, you really need to stop watching those kind of movies. หมอจะบอกว่านี่คุณควรที่จะเลิกดูหนังพวกนั้นได้แล้วนะ That music, I don't know if it's going to give you good thoughts. หรือว่าฟังเพลงที่หมอบอกว่ามันไม่น่าจะให้ความคิดดีๆออกมาได้ There's a doctor, she's actually a Christian. ก็มีหมอคนนึงนะคะซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็เขาก็เป็นคริสเตียนด้วย She is like a brain doctor. ก็เป็นหมอด้านสมองนะคะวิเคราะห์ She is the first person to find a thought in your mind. ก็เขาเป็นคนแรกนะคะที่สามารถค้นพบว่ามันมีความคิดอยู่ในสมอง It's an actual physical substance in your brain. ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นก้อนเนื้อหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่มีอยู่จริงอยู่ในสมองของเรา And she said they are just like trees. แล้วเขาก็หมอคนนี้บอกว่ามันก็เป็นเหมือนกับต้นไม้เลยแหละ Tiny little trees. เหมือนกับต้นไม้เล็กนะคะ And she said bad thoughts produce poison in your brain. แล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีความคิดที่แย่ๆเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นยาพิษในสมองของคุณ And good thoughts strengthen your brain. แต่ถ้าหากว่ามันเป็นความคิดในแง่ดีหรือสิ่งที่ดีเนี่ยมันก็ช่วยทำให้สมองของคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น People thought before that these thoughts would remain forever. มีบางคนนะคะที่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าความคิดมันก็จะอยู่อย่างนั้นคงถาวร But she discovered that those thoughts, if you stop thinking them, they will actually disappear in 21 days. ก็ผู้หญิงคนนี้นะคะทำการวิจัยเขาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะความคิดถ้าหากว่าคุณเลิกคิดในเรื่องนั้นเนี่ยภายใน21 วันมันก็จะหายไป And she now has it's kind of like a program or something you can do to clean your brain in 21 days. ค่ะเขาก็เลยมีโปรแกรมนะคะสร้างโปรแกรมขึ้นมาที่จะทำความสะอาดสมองของเรานะคะภายใน21 วันได้ It's about teaching people how to think differently. ซึ่งกระบวนการนั้นก็คือว่าสอนให้คนคิดต่าง Now this isn't new. อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ Paul talked about it. จ
จริงๆแล้วเปาโลเองเขาก็สอนไว้ในพระคัมภีร์ He didn't know that there were little thoughts in our brains that would look like trees, but he knew what needed to happen. ค่ะจริงๆเปาโลเขาก็ไม่เคยรู้หรอกเขาไม่เคยชำแหละออกมาว่าในสมองของเราเนี่ยมันมีก้อนเนื้อที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับต้นไม้ที่เป็นเรียกว่าความคิด In Romans chapter 12 verse ในหนังสือโรมนะคะบทที่12ข้อ 2, it says, "Do not be conformed to the world, but be transformed through the renewing of your mind." ค่ะเปาโลบอกว่าอย่าให้เรารับเอาความคิดตามแบบของโลกนี้แต่ให้จงรับเอาความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา Transformation is going to come when our mind changes. การเปลี่ยนแปลงตัวตนของเรานะคะมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อความคิดของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วย This is good news. นี่คือข่าวประเสริฐนะคะจริงๆแล้ว Yeah, because God can change that. ใช่ไหมคะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง We're not hopeless. แล้วก็เราเนี่ยมันดูแบบไม่ใช่คนที่สิ้นหวังไม่มีทางที่จะเยียวยาแล้ว And Satan knows this too. และเป็นเพราะว่าศัตรูหรือว่าซาตานเองก็รู้นะคะในเรื่องนี้ I want to take a look at Satan right now, and you're going to see that his strategy is aimed right at the roots. ค่ะก็อยากจะใช้เวลานี้นะคะในการคุยกันเรื่องของศัตรูหรือว่าซาตานนะคะแล้วก็เราจะมาดูกันว่ากลยุทธ์ของมันเนี่ยก็คือการโจมตีราก Okay, so who's our enemy? ถามว่าใครเอ่ยที่เป็นศัตรูของเราคะ I think the best person to ask is Jesus. คิดว่าคนที่เหมาะสมที่สุดในการถามคือพระเยซูคริสต์ค่ะ So let's see what he says in John chapter 8, verse 44. ค่ะในหนังสือยอห์นนะคะบทที่8ข้อที่44 Can somebody please read it out in English and then in Thai? And if you want to add Vietnamese, you can. ค่ะขอคนหนึงนะคะช่วยอ่านเป็นภาษาอังกฤษแล้วคนหนึงอ่านเป็นภาษาไทยถ้ามีคนเวียดนามอยากอ่านด้วยก็ตามสบายนะคะ ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมันและท่านให้จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่านมันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ประถมกาลและมิได้ตั้งอยู่ในสัจจะเพราะมันไม่มีสัจจะเมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเองเพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา Thank you. In English? ขอบคุณค่ะภาษาอังกฤษค่ะ You are of your father the devil, and your will is to do your father's desire. He was a murderer from the beginning and has nothing to do with the truth, because there is no truth in him. When he lies, he speaks out of his own character, for he is a liar and the father of lies. Okay, what do we learn about the devil? จากพระคัมภีร์ตอนนี้เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับศัตรูคะ It's the father of lies. Father of lies. บิดาแห่งคำมุสานะคะ What else? And มีอะไรอีก Murderer. Whenever he speaks about his character. Speaks from his nature, you said? Yep. What's his nature? พูดตาม His ธรรม own ชาติของมัน character, I mean like, ธรรมชาติของมันคืออะไร wait, his own reason. อะไรนะ ภาษาไทยที่ตามสันดาน ตามสันดานก็นั่นแหละ nature นั่นแหละเวอร์ชันนี้เขาใช้คำว่านิสัย Oh. What else? He's a liar. He's a liar. Okay, so his nature is a liar. What else? yeah, truth don't exist in him. Yeah. No truth in him. อันต่อไปนะคะบอกว่าไม่มีความจริงอยู่ในมันเลย One more. He's always against the truth. Yeah.
or it's already made somehow. ไม่ยึดมั่นในความจริงไม่ยืนอยู่ในความจริงไม่ยึดมั่นในความจริง He doesn't stand in the truth. Yeah. มีสัญญา So it speaks from his nature. It says he speaks lies, right? Okay, so this is what Jesus tells us about the devil. ก็นี้เป็นคำบอกเล่าของพระเยซูคริสต์นะคะที่พูดเกี่ยวกับพยามารว่ามันเป็นยังไง So there's one thing, he's a murderer. สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่ามันเนี่ยเป็นฆาตกรนะคะเป็นคนชอบฆ่า We'll go to that a little bit later. เดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้งนะคะ But I want you to see the other things he says. แต่ก็อยากจะให้สังเกตเห็นอย่างอื่นด้วยที่พระเยซูพูด He's a liar. ก็คือหลักๆเลยเขาเป็นยอมโกหกนะคะ He speaks lies. เขาพูดโกหก We can put those together, right? ชอบพูดโกหกเป็นนิสัยนะคะจากนิสัยของมันเอง Father of lies. เป็นบิดาแห่งความเท็จนะคะ We can join that with the liar, ก็ right? เอาไปใส่รวมกันได้ How about no truth in him? แล้วเรื่องที่แบบว่าไม่มีความจริงในตัวของมันเลยล่ะคะ Yeah, that kind of goes with that ก็ too. Right? อยู่ในหัวข้อของการเป็นจอมโกหกเนาะ And he doesn't stand in the truth, which also goes with that. ค่ะ แล้วก็การที่แบบมันไม่ยืนอยู่ในความจริงก็สอดคล้องกันกับหัวข้อของการเป็นจอมโกหก So he's a murderer, one time, พระเยซูพูดถึงว่ามันเป็นฆาตกรเนี่ยครั้งหนึ่ง but he's a liar 5 times. แต่พอพูดถึงว่ามันเป็นจอมโกหกเนี่ยมันมีตั้ง5สิ่งนะคะที่ชี้ไปหาคำนั้น In one breath, Jesus calls Satan a liar in 5 different ways. ในเพียงแค่ลมหายใจช่วงเดียวเท่านั้นนะคะพระเยซูคริสต์พูดถึงว่าพยามารเป็นจอมโกหกถึง5วิธีด้วยกัน A murderer once, but a liar 5 times. ฆาตกรเนี่ยพระองค์พูดถึงแค่ครั้งเดียวแต่ว่าการเป็นจอมโกหกเนี่ยมันเยอะมาก How do you think Jesus wants people to remember the devil by? แล้วคิดว่าเราคิดว่าพระเยซูคริสต์อยากให้คนเนี่ยนึกภาพถึงพยามารยังไง A murderer or a liar? พระองค์อยากเน้นให้คนเห็นว่ามันเป็นฆาตกรหรือว่าเป็นจอมโกหก A liar. ค่ะจอมโกหกใช่ไหมคะเพราะพระเยซูย้ำเยอะมาก Okay. What's spiritual warfare? แล้วสงครามฝ่ายวิญญาณของเราที่เรียนกันไปคืออะไรคะ Truth versus lies. ความจริงนะคะต่อสู้กันกับคำโกหก Our enemy is a liar. เพราะว่าศัตรูของเราเนี่ยคือจอมโกหกนะคะ He who has ears, let him hear. ใครที่มีหูจงฟังเถิด Okay, but it says that he was a murderer from the beginning. แต่ก็มันมีบอกอยู่ใช่ไหมคะว่ามันคือฆาตกรที่มีมาตั้งแต่ปฐมกาล So let's go to the beginning. ดังนั้นให้เราย้อนไปดูที่ปฐมกาลจ้า Sorry, this is a good picture of Satan. อันนี้น่าจะเป็นภาพที่เหมาะสุดสำหรับซาตานนะ I don't know if guys have the story Pinocchio. I don't know if you know the story of Pinocchio. คิดว่าคนไทยเคยดูเรื่องนี้เนาะพิโนคิโอ Pinocchio, it's a little puppet that when he lies, his nose gets really big. ก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวตุ๊กตานะคะที่แบบว่าถ้าหากมันโกหกเมื่อไหร่นะคะจมูกมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้น Okay? I imagine Satan with the longest nose ever. แต่เราพอเนี่ยนึกภาพถึงซาตานนะก็จะคิดถึงภาพนี้ค่ะพิโนคิโอที่แบบจมูกยาวตลอดแบบยาวโคตร If you think about Satan, ถ้าหากเราคิดภาพของซาตาน please picture him with a really long nose. ช่วยจำไว้ด้วยนะคะว่าซาตานเนี่ยมันจอมโกหกค่ะจมูกมันยาวมาก Because Jesus really made him look like a liar when he spoke about it. เพราะว่าพระเยซูคริสต์เองเมื่อพูดถึงพยามารเนี่ยพระองค์ก็เน้นเหลือเกินนะคะในเรื่องของการเป็นจอมโกหก Jesus could have picked 5 different things to say about him. จริงๆแล้วพระเยซูคริสต์สามารถที่จะพูดถึงซาตานในอีก5รูปแบบได้นะคะ But he chose one to repeat 5 times so that no one forgets. ค่ะแต่พระองค์เน้นเหลือเกินนะคะเพียงแค่เรื่องของการเป็นจอมโกหกเนี่ยพระองค์ใช้ทั้ง5วิธีที่จะพูดถึง Okay, we'll go to the beginning. Genesis chapter 3. ค่ะก็ให้เราดูกันตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยนะคะในปฐมกาลบทที่3ค่ะ 1
verses 1 to 7. ก็ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่7นะคะ Please read it to yourself, and then I'm going to ask you some questions. ค่ะให้เราอ่านในใจนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยเพราะเดี๋ยวจะถามทุกคุณปฐมกาลบทที่3ข้อ1ถึง7นะคะ When you're done, you can say, Yeehaw! ถ้าอ่านจบแล้วก็ช่วยส่งเสียงให้รู้หน่อยนะคะ Okay, I have some questions for you. โอเคนะคะมีคำถามจะถามนะคะช่วยตอบด้วยแล้วก็ดูพระคัมภีร์ด้วย So, there's a serpent in the garden. มันมีงูนะคะอยู่ในสวนเอเดน He comes to the woman, มาหาผู้หญิง and what does he say? แล้วงูมันพูดว่าอะไรคะ Because God indeed said, you shall not eat of every tree. จริงหรือ He translates what you said Yeah, did God actually say that you can't eat from any tree in the garden? ถามว่าจริงหรือที่พระเจ้าบอกว่านะพูดว่าอย่ากินผลไม้ที่มาจากต้นไม้ใดๆในสวน Did he? Yeah. God said you can't eat from any tree. จริงไหมว่าพระเจ้าบอกสั่งห้ามไว้ไม่ให้กินต้นไม้ไหนเลย No, that's not what God said. อันนั้นไม่ใช่คำพูดของพระเจ้านะคะ So, what does the woman say? แล้วผู้หญิงคนนี้พูดว่าไงคะ ผลไม้มันป่าในส่วนนี้เรากินได้เว้นแต่ผลต้นไม้ที่อยู่กลางสวนพระเจ้าห้ามแต่กินถูกต้องเลย Yeah. We can eat from the trees. We just can't eat from the one tree. เรากินผลไม้จากต้นไม้อื่นได้ยกเว้นต้นหนึ่ง Is that true? จริงไหมอันนี้ Yeah. Okay, so this first question that Satan asks, what is it? Is it a lie? Is it true? ถามหน่อยว่าคำถามที่งูมันถามเนี่ยเป็นคำโกหกหรือเป็นความจริงคะ Yeah, it's just a question, like Jacob said. มันเป็นแค่คำถามเฉยๆใช่ไหม But he's questioning what did God say. แต่คำถามของเขาก็คือว่าเอ๊ะพระเจ้าบอกว่าไงนะ And then the woman responds in the correct way. แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตอบถูกต้องด้วยนะคะตามที่พระเจ้าบอก No, that is not true. It's actually like this, and she speaks the truth. ค่ะเขาก็บอกว่าที่เธอพูดมามันไม่ใช่นี่มันเป็นแบบนี้ความจริงมันเป็นแบบนี้ Okay? So far, so good. เท่าที่เรื่องมันดำเนินไปก็โอเคอยู่ใช่ไหมตอนนี้ And then what did the serpent say? แล้วงูมันพูดอะไรต่อจ๊ะ You will not surely die. God knows. Yeah, they say what you say. Yes, you all have the right answer. ค่ะทุกคนมีคำตอบที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ He says, you will surely not die. เจ้าไม่ตายหรอก Is that true? จริงไหม Yeah. ถามว่าจริงไหมที่งูบอกว่าไม่ตายหรอก Physically, God say you gonna die Yeah, God says you're going to die. Satan says you're not going to die. พระเจ้าบอกนะคะว่าถ้าเจ้ากินวันใดเนี่ยเจ้าตายแน่แต่ว่าซาตานบอกว่าอุ้ยไม่ตายหรอก Somebody has to be wrong. ต้องมีคนใดคนหนึ่งแหละพูดผิดใช่ไหม Read the next part. อ่านต่อนะคะ In verse 5, what does he say? ในข้อที่5บอกว่าไงเอ่ย เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใดตาเจ้าจะสว่าง
Is that true? ถามว่าจริงไหม เป็นความจริงหรือเปล่า Yes or no? คือสมมติ เอ๊ะจริงหรือไม่จริงคะ ตอบหน่อยแล้ว No. Some are yes and some are no. เริ่มมีความขัดแย้งกันในชั้นเรียนแล้วบางคนบอกว่าจริงบางคนบอกว่าไม่จริง The first part where he says you won't die, that's a lie. คำแรกใช่ไหมคะที่บอกว่าเจ้าไม่ตายหรอกเนี่ยมันเป็นคำโกหกละหนึ่ง The second part, is it a lie or a truth? ในส่วนที่สองในข้อที่5เนี่ยถามหน่อยเถอะว่ามันจริงหรือไม่จริงคะ It's true. มันเป็นความจริงใช่ปะ Because in verse 7, it happened, just like they said. เพราะว่าในข้อที่7ใช่ไหมคะมันเกิดขึ้นตามที่งูนั้นบอก Okay? The eyes of both were open. คือตาของทั้งคู่เนี่ยก็ได้เห็นความจริงนะคะ And they did know good and evil. แล้วทำให้เขารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว Just like God knows good and evil. เหมือนอย่างที่พระเจ้ารู้นะคะว่าอะไรดีอะไรชั่ว So the enemy, the serpent, is using a lie mixed with the truth. ดังนั้นวิธีการของศัตรูนะคะก็คือว่าเอาความจริงเนี่ยมาผสมมาบิดเบือนนิดๆนะคะกับคำโกหก Smart guy. ฉลาดจริงไหมเจ้าเล่ห์จริงไหม I remember there was you know Billy Graham, right? คิดว่าเราที่นี่รู้จักคุณบิลลี่แกรแฮมนะ He คะ has a reputation that he never speaks bad about anyone. ก็เขามีชื่อเสียงในด้านที่แบบว่าไม่เคยพูดถึงคนอื่นในแง่ที่ไม่ดี And so someone tried to make him speak bad about someone. ก็มีบางคนนะคะพยายามที่ไปหาเรื่องให้คนนี้ให้บิลลี่แกรแฮมเนี่ยพูดไม่ดีเกี่ยวกับคน He อื่น says, "What do you think about Satan?" เขาก็เลยถามว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับซาตาน And Billy Graham, he said, "He's really good at what he does." บิลลี่แกรแฮมเลยบอกว่าโอ้ซาตานเหรอมันเก่งในสิ่งที่เขาสามารถทำได้เนาะ He is good. จริงไหมมันเก่งจริงๆ He's gang, yeah, not good. My D, gang. In English it doesn't work, but in Thai it works really nicely. Then what did the woman say? แล้วผู้หญิงคนนี้ตอบว่าไงคะ Just read it out for me. ช่วยอ่านให้ฟังหน่อย ผู้หญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วยทั้งเป็นต้นไม้ที่มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญาจึงเก็บผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีกินด้วยเขาก็กิน So what did she say? หญิงคนนี้คิดว่าหญิงคนนี้พูดอะไรคะ Exactly. She didn't say anything. เขาไม่ได้พูดเนาะ Okay? Satan enters in, the serpent enters in, นึกภาพนะคะงูมันเข้ามาเลื้อยเข้ามา asks a question that challenges God. ถามคำถามที่มันเป็นการแบบท้าทายพระเจ้าในความคิดของผู้หญิง The woman speaks the truth. ผู้หญิงก็พูดความจริงโต้ตอบ Then Satan comes in, he twists something, แล้วงูมันก็พยายามบิดเบือนบางสิ่งบางอย่าง right? Half truth, half lie. ใส่ความจริงเข้าไปครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่คำโกหกเข้าไปครึ่งหนึ่ง Did the woman have the truth? ถามว่าผู้หญิงคนนี้มีความจริงอยู่ในตัวไหมตอนนี้ She could have said, "You are wrong." เขาสามารถที่จะบอกได้ใช่ไหมว่าสิ่งที่เธอพูดมามันไม่จริง She already knows what God said. เพราะว่าเขาเนี่ยรู้ในสิ่งที่พระเจ้าบอกเขา She was the one who said that God said she would die if she ate the fruit. เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนบอกเองว่าถ้าเขาไปกินผลไม้เนี่ยเขาต้องตาย Truth versus lies. ดังนั้นนะคะความจริงมันกำลังต่อสู้กับคำโกหก Spiritual warfare. นี่คือสงครามฝ่ายวิญญาณ She could have won the battle. จริงๆผู้หญิงคนนี้สามารถที่จะเอาชนะสงครามครั้งนี้ได้ The problem was that she didn't confront the lie with the truth. ปัญหาก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้จัดการกับคำโกหกด้วยการพูดความจริงให้มากกว่านี้ She had everything that she needed. She had the weapon that she needed. จริงๆเขาก็มีอาวุธที่เขาต้องการจะใช้อยู่แล้ว But she didn't use it. แต่เขาไม่ใช้ And Adam didn't use it either. แล้วขณะอาดัมเองนะคะก็ไม่ได้ทันใช้ด้วย He's standing right there beside her. เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ He should have jumped in. Hey, Eve, tell him it's not true. เขาสามารถที่จะเข้ามาแทรกแล้วบอกว่าพูดกับงูไปเลยดีว่าสิ่งที่งูพูดมันไม่จริง Many times our spiritual warfare is like this too, isn't it? ค่ะหลายครั้งเหมือนกันนะคะในชีวิตของเราที่สงครามฝ่ายวิญญาณเราก็เป็นแบบนี้แหละ
Satan kind of throws a thought at us. ศัตรูเนี่ยมันหยอดความคิดเข้ามาในเรา And instead of stopping it and taking it captive, แทนที่เราจะจับกุมความคิดนั้นนะคะแล้วพยายามทำให้เป็นเฉลยออกมาคิดเนี่ย we're like, yeah, sure, come on in. เราก็กลายเป็นเปิดประตูกว้างแล้วบอกเชิญเลยค่ะความคิดเข้ามาเลย And then after time, it produces sin. แล้วพอเวลามันผ่านไปสักแป๊บนึงนะคะก็กลายเป็นผลของความบาปเกิด And ขึ้น then we go, oh, why am I struggling with this sin? แล้วเราก็มาโทษตัวเองว่าทำไมฉันต้องมาทนอยู่กับความบาปแบบนี้ฉันทำไมทำซ้ำแล้วซ้ำอีก Well, it's probably not happening in the moment. It probably happened a while ago when you let the thought come in. จริงๆความบาปมันไม่ได้เกิดขึ้นณเวลานั้นนะคะมันอาจจะเกิดขึ้นมานานแล้วตั้งแต่ตอนที่คุณยอมปล่อยให้ความคิดชนิดนี้มันเข้ามาโลดเล่นอยู่ในสมองของคุณ Okay, next verse. ข้อต่อไปนะคะ Revelation chapter 12. ในหนังสือวิวรณ์นะคะบทที่ 12 Verses 9 and 10. อยู่ในข้อที่ 9 กับ 10 นะคะหนังสือวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 9 กับ 10 Please read it out for us. ขอช่วยอ่านดังๆนะคะ So the great dragon was cast out, and the serpent of old called the devil and Satan, who deceives the whole world. He cast to the earth, and his angels were cast out with him. Then I heard a loud voice saying in the heaven, new salvation, new strength, and new kingdom of God, and the power of Christ has come. For the accuser of our brethren, who accused them before our God day and night, has been cast down. Thank you. ภาษาไทย พยามารใหญ่ตัวนั้นคือบุกดำบันที่เขาเรียกกันว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกมันถูกโยงมาที่ถึงโลกและเหล่าบริวารของมันโยงมากับมันด้วยและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังในสวรรค์กล่าวว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิ์เดชและอาณาจักรของพระเจ้าของเราและสิทธิอำนาจของพระคริสต์ของพระองค์มาถึงแล้วเพราะว่าผู้กล่าวหาพี่น้องของเราถูกโยงลงมาถูกโยงลงไปแล้วตัวผู้ที่กล่าวหาพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของเราทั้งกลางวันและกลางคืนนั้น Thank you. ขอบคุณค่ะ Here we have a description with lots of different names about Satan. ก็ตรงนี้นะคะจะมีคำบรรยายนะคะที่ให้ชื่อของพยามาร Okay, so we know that it is the one Jesus talked about because it says devil there, and that's the one that Jesus said. ซึ่งเราก็รู้นะคะว่ามันเป็นตัวเดียวกันที่พระเยซูคริสต์พูดในหนังสือยอห์นเพราะว่าใช้คำว่าพยามาร And we can know that the Genesis story was a serpent, and here it says that ancient serpent. ค่ะแล้วในหนังสือปฐมกาลก็บอกว่ามันเป็นงูใช่ไหมคะที่เจ้าเล่ห์ที่อยู่ในสวนและตรงนี้มันก็บอกว่าเป็นงูในครั้งดึกดำบรรพ์ And here the name Satan comes up. แล้วก็มีชื่อนะคะที่บอกว่าหรือซาตานเกิดขึ้น But we learn a couple new things about him. แล้วเราก็ได้เรียนรู้จากมันนะคะเพิ่มขึ้นอีก2อย่าง One is that he is a deceiver. อย่างที่1นะคะก็คือว่ามันเนี่ยเป็นผู้ที่ล่อลวง He is the deceiver of the whole world. ซึ่งเป็นผู้ที่ล่อลวงนะคะโลกทั้งโลกนี้ That's a big job. งานใหญ่เลยทีเดียวนะคะ And he's the accuser. แล้วอย่างที่2ก็คือเป็นผู้กล่าวหานะคะ And it says that he is the accuser of the brothers, and he does it day and night before God. แล้วบอกว่าเนี่ยมันเนี่ยเป็นผู้ที่กล่าวหาบรรดาพี่น้องต่อพระเจ้าตลอดวันตลอดคืนเลยนะคะ So here I see that liar and deceiver, they pretty much go together. ค่ะเมื่อมาดูนะคะคำว่าผู้โกหกหรือจอมโกหกกับผู้ที่ล่อลวงหลอกลวงคนอื่นเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน So this is the major part of Satan's nature and character that you need to understand. ก็นี่เป็นคุณลักษณะหลักๆเรื่องใหญ่เลยของซาตานนะคะที่เราต้องทำความเข้าใจ People like to think about his power. People like to think about how he controls.
ค่ะเรามัวแต่ไปให้ความสนใจนะคะว่ามันมีฤทธิ์อำนาจมากยังไงมันสามารถที่จะควบคุมอะไรบ้าง or what he looks like. หรือว่ามันดูว่าเป็นยังไง But the main thing that the Bible wants us to understand is that he is a liar. แต่สิ่งที่พระคัมภีร์นะคะอยากให้เราเข้าใจจริงๆก็คือว่าธรรมชาติของซาตานคือจอมโกหก Don't let him trick you like he tricked the whole world. อย่ายอมให้มันเนี่ยมาหลอกล่อเรานะคะเหมือนอย่างที่มันสามารถทำกับคนทั้งโลกได้ Okay. The accuser, I think we're going to spend a little bit more time on that. ค่ะในเรื่องของผู้กล่าวหานะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้เวลามากขึ้นที่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ So how about if we take our break now? ก็ให้เราพักก่อนดีไหม Because you guys need 2 breaks. เพราะว่านักเรียนต้องพัก2 ครั้งเนาะรอบเช้า Okay, let's do till 11:03. ค่ะเดี๋ยวให้เรากลับมานะคะตอน 11:03 นาที Jesus, thank you for being in this room and thank you for teaching us through your Holy Spirit and your word. And I pray, Lord, that you would continue to give us revelation of who you are and who our enemy is and how we can, together with you, to be overcomers, Lord. And I pray for a transformation this week, that we would be transformed by the renewing of our minds through the work of the Holy Spirit in your word. In Jesus' name, amen. Amen. Okay, so the enemy is the devil. ศัตรูของเรานะคะก็คือพยามาร He's a murderer, liar, deceiver, and accuser. เขาก็เป็นนักฆ่านะคะเป็นจอมโกหกเป็นผู้หลอกลวงแล้วก็เป็นผู้กล่าวหา If there's any bad translation on here, it's because of me, not because of her. I will skip that. It's not because of you, it's because of me. You can tell them that. No, it's all the same, but I just prefer to use some different words. That's all. Okay, good. The most important thing that you need to know about him is he's a liar. ก็สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับพยามารคือมันเป็นจอมโกหก Whenever you are going through something and you don't know what is true, you can guarantee that he is in there somewhere. ถ้าหากว่าเรากำลังเผชิญกับบางสิ่งอยู่แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันจะจริงหรือไม่จริงนะคะให้รู้ไว้เถิดว่ามันมีพยามารซ่อนอยู่ในกระบวนการนั้นแหละ One of the other thing that's important to understand is that he's the accuser. แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้คือว่าพยามารมันเป็นผู้กล่าวหา And the accuser goes together actually with the murderer. และการที่มันเป็นผู้กล่าวหานะคะมันทำงานด้วยกันกับความเป็นนักฆ่าของมันค่ะ Because in the beginning he didn't murder anyone. เพราะว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าใครจริงไหม Right? ที่เราอ่านในปฐมกาล I didn't see any murder. ผมไม่เห็นว่ามันจะฆ่าใคร But what he did was he tricked them. แต่ว่าสิ่งที่มันทำก็คือว่ามันเนี่ยไปล่อลวงเขา He caused them to eat the fruit which they were not allowed to do. มันทำให้คน2 คนนะคะกินผลไม้จากต้นไม้ที่พระเจ้าห้ามไว้ How did he do it? เขาทำยังไงเขาใช้วิธีไหน Did he force their hand to grab it and like that? มันทำการควบคุมด้วยการที่แบบว่าบังคับมือของคนให้ไปหยิบแล้วก็กินนึก How did he do it? ถามว่าเขาทำไงคะ trick them He lied and deceived. ใช่ไหมคะมันก็ไปโกหกไปล่อลวงให้คนเนี่ยทำได้ What they did had consequences. และในสิ่งที่มนุษย์คู่แรกทำนะคะมันก็มีผลตามมา What was the consequence? ถามว่าผลตามมาคืออะไร The relationship between God and human being was broken out there. Yeah, and death. ก็ปรากฏว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าเนี่ยมันก็แตกหักออกไปนะคะและมันเกิดการตายขึ้นจริง Now, this is something that, yeah, we can hate the devil. It's okay to hate the devil. I really hate this about the devil. ๆ ค่ะผมก็เกลียดมากๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ Because the way he works, it's just evil. It's yucky. I don't like it. เพราะว่าวิธีการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างจะชั่วร้ายมากเลยผมไม่ชอบเลย When it comes to Adam and Eve, เขามาหาอาดัมกับเอวา really, did God really say that? ถามว่าพระเจ้าพูดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า Oh, no, that's not true. อ๋อไม่จริงหรอกที่พระเจ้าบอกเจ้าไม่ตายหรอก It's good for you. มันดีกับเธอด้วยซ้ำไป Go ahead and do it. ก็ลองกิน
and then they eat it, พอเขากินปุ๊บ and then he comes and they say like, oh God, look what they did! สิ่งที่มันทำเป็นไงคะโอ้พระเจ้าครับดูสิเขาทำอะไรลงไป They ate the fruit, they ate the fruit! เขากินผลไม้นั้นลงไป He accuses them, เขากล่าวหาแล้วค่ะ and he does that all the time. ซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นการกระทำของพ He ยาบาล pretends to be your friend. ก็เขาเข้ามาในภาพลักษณ์ที่แบบว่าเหมือนจะเป็นเพื่อนเรา He tricks you to do something that you shouldn't do. แล้วเขาก็ล่อลวงทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราไม่ควรจะท And then as soon as you do it, ำทันทีที่เราตกหลุมลงไป he แล้ว jumps เนี่ย on the other side and says, oh, look how bad they are. แล้วมันก็กระโดดมาอยู่อีกฝั่งนึงแล้วบอกโอ้ยดูสิคนทำอะไรลงไปแย่มาก God, you should destroy them. พระเจ้าน่าจะทำลายเขาไปซะ That's how he kills. และนั่นแหละคือวิธีการฆ่าของมันนะคะ That's how he kills. และนั่นคือวิธีการที่ทำให้คนต้องตาย You don't have to worry if you're lying in bed if Satan's going to come and kill you. It's not going to ไม่ happen. ต้องห่วงนะคะว่าคุณกำลังนอนหลับเพลินๆอยู่ดีๆแล้วเดี๋ยวซาตานมันจะลักลอบเข้ามาฟันคอคุณไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นหรอก Some people are scared of that. บางคนมัวแต่กลัวเลยว่าจะเกิดแบบนั้นนะ They're scared of ghosts กลัวผี เป็นเรื่องเป็นราว because they think they can do damage to them. เพราะว่าคิดว่าผีเนี่ยมันสามารถที่จะทำร้ายเราได้ The enemy cannot do anything without God's permission. แล้วให้รู้เถิดว่าศัตรูมันไม่สามารถทำลายชีวิตเราได้ถ้าหากไม่ใช่เป็นการอนุญาตจากพระเจ้า Let's look at Job a little bit. ก็ให้เรามาดูในหนังสือโยบกันนะคะสักหน่อย It's a very interesting passage. I don't know how this person got this, but it's quite interesting. ก็ไม่รู้นะคะว่าคนเขียนเขาไปเอาเรื่องนี้มาได้ยังไง แต่ว่าสิ่งที่เขียนเนี่ยมันน่าสนใจ But it says in Job chapter 1 verse 6, ซึ่งมันก็บอกนะคะในหนังสือโยบบทที่1ข้อที่6 it says, Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. แบบนึงนะคะมันยังเปิดไม่ได้ ใครเปิดเจอแล้วบ้างอ่านหน่อยเร็วภาษาไทย มาวันหนึ่งเมื่อเทพบุตรทั้งหลายมารายงานตัวต่อพระเจ้าซาตานได้มาในหมู่เขาด้วย Yeah. This phrase, the sons of God, many people believe it to be angels. ค่ะประโยคนะคะวลีที่บอกว่าเป็นเทพบุตรในภาษาไทยเนาะฟังดูหล่อมากเลย คนเชื่อว่าเป็นเหล่าทูตสวรรค์นะคะ Yeah, and it can make sense for me too. ก็มันก็ฟังดูมันก็น่าจะเข้าท่านะถ้าเป็นคิดว่าเป็นพวกทูตสวรรค์ So I want you to imagine God on his heavenly throne, นึกภาพนะคะพระเจ้ากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ในฟ้าสวรรค์ and the angels, or the servants of God, or the sons of God, however you want to say it, they're coming to, what did it say? To present themselves before the Lord. ค่ะก็เมื่อเหล่าทูตสวรรค์นะคะในที่นี้อาจจะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อเหล่าทูตสวรรค์เนี่ยเข้ามารายงานตัวต่อพระเจ้า What does that mean, to present yourself before a king? ถามว่าหมายความว่าไงคะการที่เข้ามาเพื่อรายงานตัวต่อกษัตริย์ What do you think? คิดว่าเป็นยังไงเอ่ยมันอยู่ในสถานการณ์ยังไง Does it mean to say, oh, good morning, and then you leave? แค่เข้ามาทักทายเฉยๆหรือเปล่าว่าสวัสดีครับพระเจ้าแล้วก็โอเคเดี๋ยวผมไป To request something? Maybe to ask for something? Yeah. อาจจะเข้ามารายงานตัวเพื่อที่จะขออะไรสักอย่างใช่ไหม Maybe to show him what you've been doing. หรืออาจจะมาเพื่อรายงานว่าทำอะไรมาบ้าง So there's a day when all of them are coming. ก็แน่นอนค่ะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งแหละที่เหล่าทูตสวรรค์เหล่านี้ต้องมารายงานตัว It says Satan comes too. แล้วมันก็บอกตรงนี้นะคะว่าแม้แต่ซาตานเองก็ยังเข้ามาด้วย I think he had to. It doesn't say it in the Bible, but that's what I think. ค่ะก็อาจจะไม่ได้บอกอย่างนี้ในพระคัมภีร์เสมอไปแต่ผมคิดว่ามันก็จำเป็นแหละที่ต้องมารายงานตัวต่อพระเจ้า He also had to stand before God and give an account of what he had to do, or what he was doing. เขาต้องยืนต่อหน้าพระเจ้าเพื่อที่จะรายงานว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง And that's why I think in verse 7 it says, the Lord said to Satan, from where have you come? ค่ะก็ที่ผมคิดอย่างนี้เพราะว่าในข้อที่7ใช่ไหมพระเจ้าถามซาตานว่าเจ้ามาจากไหน Okay, what have you been doing? ทำอะไรมา And Satan answers the Lord and says, from going to and fro on the earth and walking up and down on it. ค่ะสิ่งที่ซาตานตอบนะคะก็คือว่าจากไปมาบนแผ่นดินโลกและจากเดินไปเรื่อยๆบนนั้น Okay, I imagine the king speaking to one of the servants saying, hey, what have you been doing? Where have you come from? ผมก็นึกภาพนะว่าถ้าราชานะคะหนึ่งท่านเนี่ยกำลังพูดกับ
Again, Satan and God are not equals. อีกครั้งหนึ่งนะคะที่อยากให้เห็นภาพว่าพระเจ้ากับซาตานเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่เท่าเทียมกัน Satan is not coming to visit an old friend. ซาตานไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาเยี่ยมมาหาเพื่อนเก่าเขาเลย If he had to come and present himself before the king. การที่เขาเข้ามาหาพระเจ้านะคะก็เป็นการเข้ามารายงานตัวซึ่งนั่นหมายความว่าเขาต้องอยู่ในลักษณะแบบนั้น He shares what he's been doing. เขาพูดถึงในสิ่งที่เขาทำนะคะว่าทำอะไรมา And then God brags about Job. แล้วอยู่ๆพระเจ้านะคะก็อวดโยบให้ซาตานฟัง Oh, you've been going everywhere? Then you must have met Job. ไปมาทุกที่ในโลกเหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องเจอผู้ชายที่ชื่อว่าโยบสิ Oh, have you considered my servant Job? That there is none like him on earth, a blameless and upright man who fears God and turns away from evil. เจ้าได้พิสูจน์ดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่าในแผ่นดินโลกไม่มีใครเหมือนเขาเป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรมเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย God is proud of him. พระเจ้านะคะภาคภูมิใจในตัวของโยบมาก God's bragging about Job to Satan. แล้วคิดดูพระเจ้ากำลังอวดโยบให้ซาตานฟัง Does he brag about you to Satan? ถามว่าพระเจ้าจะอวดเราให้ซาตานฟังไหมคะ That'd be pretty cool, wouldn't it? ถ้าเกิดขึ้นจริงก็เจ๋งไปเลยใช่ไหม As long as it doesn't happen like the rest of the story. ขอแค่อย่างเดียวว่าอย่าให้เรื่องราวของเราเป็นเหมือนโยบในส่วนต่อมานะคะไม่งั้นจะเศร้า Satan answered, he's like, yeah, does Job fear God for no reason? Have you not put a hedge around him? His house and all that he has. On every side, you've blessed his work, the work of his hands, and his possessions have increased in the land. But stretch out your hand and touch all that he has, and he will curse you to your face. ค่ะซาตานก็บอกว่าโยบยำเกรงพระเจ้าเปล่าๆหรือพระองค์ไม่ได้ทรงกั้นรั้วรอบตัวเขาครอบครัวของเขาและทุกสิ่งที่เขามีอยู่เสียทุกด้านหรือพระองค์ได้ทรงอวยพรงานที่มือเขาทำและฝูงปศุสัตว์ของเขาได้ทวีขึ้นในแผ่นดินแต่ขอยื่นพระหัตถ์แต่ต้องสิ่งทั้งสิ้นที่เขามีอยู่และเขาก็จะแช่งพระองค์ต่อพระพักพระองค์ And the Lord said to Satan, Behold, all that he has is in your hand. Only against him do not stretch out your hand. แล้วพระเจ้านะคะก็บอกว่าดูเถิดทุกสิ่งที่เขามีก็อยู่ในมือของเจ้าเพียงแต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวของเขา Satan has been going back and forth through the earth. ค่ะซาตานเนี่ยมันก็ไปมาๆนะคะอยู่บนแผ่นดินโลกแล้วก็เดินเรื่อยๆบนนี้ He knows Job. เขารู้จักโยบเป็นอย่างดี Satan says that he knows that God put a hedge around him and protected him. ค่ะซาตานบอกว่าดูสิพระเจ้าเนี่ยได้กั้นรั้วอยู่รอบทุกสิ่งที่โยบมีปกป้องเขาไว้ I'm sure Satan has wanted to destroy Job for a long time. ผมเชื่อว่าซาตานมันอยากที่จะเข้าทำร้ายโยบเนี่ยนานแล้วแหละ But he can't. แต่เขาทำไม่ได้ He doesn't have the authority. เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับสิทธินั้น He doesn't have permission. เขาไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปแตะต้องอะไรของโยบ But now God says, okay, fine. I give you permission to touch this. ค่ะแล้วตอนนี้พระเจ้าก็บอกว่าเอาละทุกสิ่งที่เขามีเนี่ยก็ให้อยู่ในมือของซาตานได้ But he puts boundaries. แต่พระเจ้าก็ยังขีดเส้นอยู่นะคะ You're not allowed to touch Job. ว่าห้ามไปแตะต้องชีวิตของโยบโดยเด็ดขาด You can touch other things, ไปจัดการอย่างอื่นได้ but not Job. แต่อย่าทำร้ายชีวิตโยบ What is the purpose of Satan? ถามว่าวัตถุประสงค์ของซาตานที่มันทำแบบนี้เพื่ออะไรคะ What does he want to happen? เขาอยากเห็นอะไรเกิดขึ้น เอาไปพาดถึงโยก failure โยบจะ fail How is he going to fail? ถามว่าโยบจะพลาดได้ยังไง By renouncing God. That's what ด้วย James การ said. ที่ไม่ยอมจะเชื่อในพระเจ้าอีกต่อไป To curse God, right? คือแช่งสาปพระเจ้า What's going to happen if Job curses God? แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าหากว่าโยบเนี่ยเขาแช่งพระเจ้า Is it sin? ถามว่าเป็นความบาปไหมเอ่ยการแช่งพระเจ้า If you sin, should you die? ถ้าหากว่าเราทำบาปตายไหม ตาย Yeah. Satan's goal is to get Job to sin so that he can get Job to die. ค่ะเป้าหมายของซาตานนะคะก็คือว่าพยายามทำยังไงก็ได้ให้โยบเนี่ยต้องทำบาปและเมื่อโยบทำบาปปุ๊บโยบก็ตาย Job doesn't know this whole story is happening in the background. แล้วโยบเองนะคะเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในบทสนทนาระหว่างพระเจ้ากับซาตาน
But there are some key things that we can take from this. แต่ว่ามันมีกุญแจดอกสำคัญนะคะที่แฝงอยู่ในนี้ซึ่งเราสามารถรับเอามาใช้ได้ Satan is not allowed to touch anything that God has not allowed him to touch. ค่ะซาตานมันไม่สามารถที่จะทำอะไรล้ำเส้นในสิ่งที่พระเจ้าห้ามได้ He cannot pass the boundaries of the King of Kings. เขาไม่สามารถที่จะล้ำเส้นในสิ่งที่พระเจ้าขีดเส้นไว้ And that goes for our lives as well. ซึ่งก็สามารถเอามาใช้กับชีวิตของเราด้วยนะคะ Our lives may not be perfect. ชีวิตของเรามันอาจจะดูไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนคนอื่นเขา They may not be holy. เราก็อาจจะไม่ได้บริสุทธิ์ดั่งใจเรานะ We have problems. เรามีปัญหาเยอะแยะมากมาย But Satan is not allowed to do anything that God has not given him permission to do. แต่ว่าซาตานมันก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องชีวิตของเราได้ถ้าพระเจ้าไม่ให้มัน And not all the bad things that happen in our life are because of Satan. แล้วก็ทุกสิ่งที่มันแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ได้หมายความว่ามันมาจากซาตานล้วนๆนะคะ We sometimes make our own bad decisions, don't we? เพราะว่าบางครั้งตัวของเราเองค่ะเป็นคนเลือกทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็ส่งผลไม่ดีกับตัวเรา If Job cursed God, ถ้าโยบนะคะหันมาแช่งสาปพระเจ้า then Satan does the little game where he becomes the accuser. เขาก็จะเล่นซาตานมันก็จะเล่นเกมด้วยการที่กล่าวหาโยบให้พระเจ้าฟัง In this story, there is victory for Job. แต่ในเรื่องราวเหล่านี้นะคะเมื่ออ่านไปก็จะเห็นว่ามีชัยชนะสำหรับโยบอยู่แล้ว Eve didn't pass the test. Adam didn't pass the test. เอวาเขาไม่สามารถผ่านการล่อลวงนี้ได้อาดัมเองก็ทำไม่สำเร็จ But Job, he went through it so hard, and he never cursed God. He never gave up believing in who God is. ค่ะโยบเนี่ยเจอหนักศึกหนักกว่านะคะแต่ว่าเขาไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งที่จะแช่งพระเจ้าหรือว่าจะเลิกเชื่อพระเจ้า I've been trying to help my son understand the gospel. He's only 6 years old. ครับตอนนี้ผมก็พยายามช่วยให้เอลีอัสใช่ไหม Elias. เอลีอัสเขาเข้าใจข่าวประเสริฐของพระเจ้าขณะที่เขายังอายุ6 ขวบอยู่เลย Because many kids, people think kids know the gospel, but they really don't know the gospel. เราคิดว่าหลายคนบอกว่าเด็กเนี่ยเข้าใจข่าวประเสริฐได้แต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้รู้มากหรอก Jesus died on the cross for my sins, พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขนเพื่อความบาป and ของ I เรา go to heaven. แล้วเราจะไปสู่สวรรค์ In fact, that's about what most Christians know is the gospel. คิดว่าอันนี้เป็นเนื้อหาที่คริสเตียนส่วนใหญ่รู้นะคะ But if you ask them, so why did Jesus die? แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมพระเยซูคริสต์ต้องมาตายล่ะ Why do you go to heaven? และทำไมเราถึงได้ไปสวรรค์ล่ะ Who's going to let you in? ใครจะยอมให้เธอเข้าไป Many people don't have an answer for this. คนก็มักจะหาคำตอบให้ไม่ถูกนะคะแบบนี้ So I've been teaching my son about sin because sin has to be real. If sin is not real, then there's no need for the gospel. ก็ผมพยายามสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องของความบาปถ้าหากว่าเขาไม่เห็นไม่เข้าใจเรื่องความบาปจริงๆเนี่ยมันก็ยากที่จะพูดถึงเรื่องข่าวประเสริฐให้เขาเข้าใจ So I tell him the story. I paint a picture of what it could be like. I don't think it's like this, but it helps him understand. ค่ะผมก็วาดรูปขึ้นมาให้เขาเห็นนะคะซึ่งภาพมันก็ไม่ได้แบบชัดเจนไปหมดแต่มันก็อย่างน้อยช่วยให้เขาเข้าใจได้ One day, you are going to die or Jesus is going to come back. ก็ผมบอกเขาว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องลูกอาจจะตายเนาะหรือไม่ก็พระเยซูคริสต์กลับมาซะก่อน And you're going to stand before God. แล้วลูกเนี่ยจะยืนต่อหน้าพระเจ้า And he may ask you a question. พระเจ้าอาจจะถามคำถามกับลูกด้วย Should you come in? ว่าลูกเนี่ยควรที่จะเข้าไปสู่แผ่นดินสวรรค์หรือเปล่า How you answer that question defines your gospel. แล้ววิธีการตอบคำถามต่อหน้าพระเจ้าของลูกเนี่ยเป็นวิธีการที่จะชี้ชัดถึงข่าวประเสริฐในชีวิต So Elias said, because I want to be with you. เอลียสก็บอกว่าก็ผมอยากอยู่กับพระเจ้าอ่ะ And God will say, did you sin? ถ้าพระเจ้าถามว่าทำความบาปมาไหม And at the beginning, before I was teaching him, he would often say, no, I didn't sin. ก่อนหน้าที่ผมจะสอนเขาเรื่องความบาปเนี่ยเอลียสจะตอบทันทีเลยว่าไม่เลยครับผมไม่ทำบาปเลย I said, that's not the right answer. ผมเลยบอกว่าอันนั้นคำตอบนี้ไม่ถูกต้อง The right answer is yes, you did sin. คำตอบที่ถูกต้องคือว่าใช่ครับผมทำบาป And when we stand before God, if he asks us that, we have to tell him the truth. Yes, we did sin. ก็แม้แต่ตัวเรานะคะถ้ายืนต่อหน้าพระเจ้าแล้วเจอคำถามนี้เราก็ต้องพูดความจริงด้วยว่าแน่ละเราเป็นคนบาปทำบาปมา And so I pretend that God says, well, then why should I let you in? แล้วผมก็เลยสมมุติว่าถ้าผมเป็นพระเจ้าผมถามว่าทำไมพระเจ้าต้อง
ลัสเข้าแผ่นดินสวรรค์ล่ะ If you sin, you must die. ถ้าหากลูกทำบาปลูกต้องตายสิ And this is how Elias responds. แล้วเอลียัสก็จะตอบแบบนี้ He นะ says, whoa, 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 whoa. มาแบบนี้เลยค่ะอย่าเพิ่ง Jesus already died for me. พระเยซูคริสต์เนี่ยตายให้ผมแล้ว I don't have to die again. He already did it. ผมไม่ต้องตายอีกเป็นครั้งที่สองเพราะว่าพระเยซูคริสต์ตายให้ผมแล้ว And I say, that's right. Come โอ on. เคคำตอบนั้นถูกต้องเชิญเข้าแผ่นดินสวรรค์ The accuser, he wants you to know that you deserve death. ก็สำหรับผู้กล่าวหานะคะเขาอยากจะทำให้เรารู้ว่าเราสมควรที่จะตาย He wants God to know that you deserve death. แล้วเขาพยายามทำให้พระเจ้าเนี่ยจะรู้ด้วยว่าคนนั้นสมควรจะตาย And when he says, you did something wrong, you sinned, he is correct. เวลาที่ศัตรูนะคะหรือซาตานบอกว่าคุณทำบาปและคุณจะต้องตายเนี่ยมันก็เป็นความจริงนะ